ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสินธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2569 นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะในฐานะผู้มีสิทธิเลือกตั้งและผู้สมัครสสกทมพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่าตนได้ส่งหนังสือทางไปรษณีย์ EMS ถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อให้ตรวจสอบนายเจต โทนวณิกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรครักชาติและนายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์หัวหน้าพรรครักชาติที่นำผู้สมัครสสไปหาเสียงโดยเต้นท่าเกาหลังและมีอุปกรณ์ประกอบบริเวณสยามสแควร์เมื่อวันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมาเข้าข่ายทำการโฆษณาหาเสียงด้วยการจัดให้มีมหรสพหรือการรื่นเริงที่อาจฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 2561 มาตรา 73 วงเล็บ 3 หรือไม่พร้อมตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมว่ามีทีมผู้สมัครสสรายใดร่วมเต้นตามข้อเท็จจริงดังกล่าวข้างต้นหรือไม่และจากการที่ติดตามในช่วงที่มีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งพบว่าอาจมีหลายกรณีที่อาจเข้าข่ายฝ่าฝืนข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องหรือไม่ทั้งนี้มาตรา 73 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 2561 บัญญัติว่าห้ามมิให้ผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้สมัครอื่นให้งดเว้นการลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครหรือการชักชวนให้ไปลงคะแนนไม่เลือกผู้ใดเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ทำการโฆษณาหาเสียงด้วยจัดให้มีมหรสพหรือการรื่นเริงต่างๆดังนั้นข้อเท็จจริงตามข่าวจะเห็นได้ว่าการเต้นมีการใช้ไม้เกาหลังประกอบดังนั้นเมื่อพิจารณาตามความในมาตรา 73 วงเล็บ 3 ประกอบแนวคำวินิจฉัยของกกต.และคำพิพากษาศาลฎีการวมทั้งความหมายของคำว่ามหรสพและรื่นเริงจากพจนานุกรมจึงมีเหตุอันควรขอให้กกต.ตรวจสอบตามหน้าที่และอำนาจต่อไป